จากการที่ท่านต้องมารับเราแล้วก็ประสบอุบัติเหตุก่อนที่จะมาถึงเราเนี่ยค่ะยังคิดอะไรไม่ได้จนวินาทีที่เห็นเลือดแม่คุณหมอบอกว่าแม่รอแล้วนะแล้วก็เห็นแม่พูดคำว่าขอโทษนะลูกแม่ไปรับไม่ได้ไอ้ที่ฉันคิดมาทั้งหมดเนี่ยว่าฉันต้องได้ฉันต้องมีความสุขเนี่ยไม่ได้เคยมองใครเลยว่าคนหลายคนไม่มีความสุขมานานแล้วอะเพื่อให้เรามีความสุขอะไม่มีคำสัญญาอะไรเลยค่ะพี่หนิงมีอย่างเดียวคือถ้ากลับไปจากนี้ไปจะต้องเป็นคนดีให้แม่มากกว่าเดิม